우주 만물을 창조하시고 인간 역사를 주관하시는 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสร้างจักรวาลโลกทั้งปวงและปกครองมวลมนุษยชาติ 오늘 주일 하나님 말씀 앞에 함께 모였습니다. วันอาทิตย์นี้พี่น้องของเราได้มารวมตัวอยู่ต่อหน้าพระวจนะของพระองค์ 우리 각자에게 필요한 말씀을 허락해 주시고 그 말씀이 우리 마음판에 새겨져서 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระองค์โปรดทรงประทานพระวจนะที่สำคัญให้กับแต่ละคนด้วยและขอพระองค์ทรงช่วยให้พระวจนะนั้นติดสนิทอยู่กับในใจของแต่ละคนด้วยเถิด 우리의 믿음이 날로 날로 성장해서 다른 영혼들을 건지는데 하나님 사용해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงให้เราความเชื่อของเราแต่ละคนนั้นเติบโตในทุกๆวันและขอพระองค์ทรงช่วยใช้เราในการที่จะประกาศให้กับผู้อื่นด้วย 개인적인 사정으로 함께하지 못한 우리 형제 자매님들 동일한 은혜로 채워 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงช่วยให้เรารวมใจกันเป็นหนึ่งในการที่จะทำอะไรต่าง 다음번에 다 같이 만나서 함께 말씀 배우며 교제할 수 있도록 그 마음을 주장해 주시옵소서. ๆขอพระองค์ทรงจับใจเราให้ในครั้งหน้าเรามีจิตใจเดียวกันและมารวมตัวกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ได้อีกครั้งหนึ่ง 오늘 모든 교제의 일정을 성령님께만 의지합니다. ในวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างขอฝากไว้กับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา อาเม 아멘. น 네, 시작하는 말씀 요한복음 14장 13절 14절입니다. ค่ะพระวจนะเริ่มต้นของเราในวันนี้นะคะก็คือพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่13และ14ค่ะ 네, 너희가 내 이름으로 무엇을 구하든지 내가 시행하리니 이는 아버지로 하여금 아들을 인하여 영광을 얻으시게 하려 함이라. 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 시행하리라. สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้นเพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเรา เราจะทำสิ่งนั้น 오늘 그리스도 안에서 기도 생활이라는 제목으로 같이 말씀을 생각해 보겠습니다. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้พระวจนะกันในหัวข้อชีวิตแห่งการอธิษฐานในพระคริสต์ค่ะ 이 세상에는 하나님의 나라와 그리고 사탄 마귀의 나라, 이 눈에 보이지 않는 두 나라가 존재합니다. ในโลกใบนี้นะคะมีอยู่2อาณาจักรที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะคะหนึ่งนะคะก็คืออาณาจักรของพระเจ้าและอีกหนึ่งอาณาจักรนะคะก็คืออาณาจักรของมันและซาตานค่ะ 한 나라가 바로 서기 위해서는 그 다른 나라와 싸워서 이겨야 됩니다. เพื่อที่จะให้อาณาจักรใดอาณาจักรหนึ่งตั้งมั่นได้นะคะจะต้องมีการสู้รบและเอาชนะเหนืออีกอาณาจักรหนึ่งค่ะ 이 두 나라의 전쟁이 있는데 이 전쟁은 사람의 영혼을 두고 하는 아주 중요한 전쟁입니다. สงครามระหว่าง2อาณาจักรนี้นะคะเป็นสงครามที่ต่อสู้เพื่อจิตวิญญาณของมนุษย์ค่ะเป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากๆค่ะ 우리가 전도할 때 그 영혼이 회개하고 구원을 받으면 하나님의 나라가 이기는 거예요. เมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐออกไปแล้วนะคะหากว่าวิญญาณนั้นได้ยินพระวจนะของพระเจ้าและได้รับความรอดนะคะนั่นคือชัยชนะค่ะ 그러나 하나님의 말씀을 거절하고 구원받지 못하고 자기 마음대로 인생을 살아간다면 사탄의 나라가 이기는 겁니다. แต่ถ้าหากว่าเขาคนนั้นนะคะปฏิเสธพระวจนะของพระเจ้าและเลือกที่จะใช้ชีวิตตามความคิดของตัวเองนะคะนั่นคือชัยชนะของอาณาจักรมารซาตานค่ะ 우리는 그리스도의 좋은 군사로서 하나님 나라의 군대입니다. เรานะคะเป็นในฐานะทหารที่ดีของพระคริสต์นะคะ 그 영혼을 사이에 두고 마귀와 치열한 영적 전투가 진행되고 있는 거예요. คือเรานะคะกำลังต่อสู้อยู่ในสงครามทางวิญญาณที่ดุเดือดมากค่ะ 그런데 전쟁을 하기 위해서 무기가 필요하겠죠. แต่ว่าเพื่อที่จะเข้าร่วมสงครามเราจะต้องมีอาวุธใช่ไหมคะ 오늘은 하나님이 주신 훌륭한 무기, 바로 기도에 대해서 생각해 보겠습니다. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอาวุธที่ยอดเยี่ยมที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เรานั่นก็คือการอธิษฐานค่ะ 기도가 무기가 될 수 있는 이유는 바로 내 힘으로 전쟁을 하는 것이 아니라
하나님이 주시는 힘으로 공급받아서 전쟁을 하기 때문입니다. เหตุผลที่การอธิษฐานทำไมถึงสามารถเป็นอาวุธได้นะคะก็คือเป็นอาวุธที่พระเจ้าเนี่ยทรงประทานกำลังให้แก่เรานั่นเองค่ะเป็นการรับกำลังมาจากพระเจ้าค่ะ 그래서 우리가 기도할 때 그 기도를 하나님이 들으시고 마귀와 싸워 주시는 거예요. ดังนั้นนะคะเมื่อเราอธิษฐานนะคะพระเจ้าก็จะทรงเริ่มการทำงานการทรงงานของพระองค์ค่ะเริ่มต่อสู้กับมารซาตานค่ะ 예레미야 33장 3절 말씀 너는 내게 부르짖으라 내가 내게 응답하겠고 네가 알지 못하는 크고 비밀한 일을 내게 보이리라. ในพระธรรมเยเรมีบทที่33ข้อที่3นะคะกล่าวไว้ว่าจงทูลเราและเราจะตอบเจ้าและจะบอกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ซึ่งเจ้าไม่รู้นั้นแก่เจ้า 우리가 알지 못하는 하나님의 크고 비밀한 일을 우리가 보고 싶다면 우리는 부르짖으라라고 되어 있습니다. คือบอกไว้นะคะว่าถ้าเราอยากจะรู้สิ่งที่ซ่อนอยู่นะคะสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยให้เราทูลแก่พระองค์ค่ะ 부르짖는다는 말은 하나님 앞에 무릎을 꿇고 기도하는 것을 말합니다. คำว่าทูลเราตรงนี้นะคะหรือว่าทูลพระองค์เนี่ยก็คือเราต้องคุกเข่าต่อพระองค์และก็ทูลต่อพระองค์ค่ะ 만약 우리 중에 기도 없이 살아가는 사람이 있다면 그 사람은 예수님과 아무 관계가 없는 사람일 겁니다. ถ้าเกิดว่ามีท่านใดในกลุ่มของพวกเรานะคะไม่มีการอธิษฐานเลยนะคะนั่นแสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพระเยซูเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ 그래서 성경에는 기도를 통해서 하나님과 교제하며 필요한 것들을 공급받습니다. ดังนั้นนะคะพระคัมภีร์จึงกล่าวไว้ว่าการอธิษฐานเนี่ยเป็นหนทางที่เราจะสามัคคีธรรมหรือว่าสนทนากับพระเจ้าได้ค่ะและรับสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ค่ะ 먼저 우리의 기도를 하나님께서 듣기 위해서는 반드시 예수님의 이름으로 기도해야 됩니다. แน่นอนค่ะอย่างแรกในการอธิษฐานของเราจะทำยังไงให้พระเจ้าได้ยินเราต้องอธิษฐานโดยพระนามของพระเยซูค่ะ 요한복음 16장 23절 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมยอห์นบทที่16ข้อที่23พร้อมกันค่ะในวันนั้นพวกท่านจะไม่ถามอะไรเราอีกเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน 여기 빨간색 말씀을 다시 보시면 너희가 무엇이든지 아버지께 구하는 것을 내 이름으로 예수님의 이름으로 주신다라고 했습니다. ถ้าดูในตัวหนังสือสีแดงนะคะจะมีบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่านค่ะ 우리가 예수님의 이름으로 기도해야 되는 이유는 바로 예수님이 우리의 중보자이기 때문입니다. เหตุผลที่ว่าเราต้องอธิษฐานโดยพระนามของพระเยซูนะคะเพราะว่าพระองค์เป็นตัวกลางในการอธิษฐานของเราค่ะ 그러면 예수님을 통해서 우리의 기도가 전달되고 하나님은 그 기도 내용을 응답해 주시는 겁니다. พระเยซูนะคะมีหน้าที่นำคำอธิษฐานของเราค่ะไปส่งต่อให้กับพระเจ้านะคะพระเจ้าก็จะทรงตอบรับคำอธิษฐานของเราค่ะ 우리가 잘해서 또는 우리가 이뻐서 우리의 기도를 들어주시는 것이 아니라 바로 우리를 구원해 주신 예수님 때문에 우리의 기도를 들어주시는 거예요. ไม่ใช่ว่าเราได้รับการตอบรับคำอธิษฐานเพราะว่าเรามีความสามารถหรือว่าเราสวยหรือว่าเราเก่งนะคะแต่เป็นเพราะว่าพระเยซูเป็นผู้ที่ช่วยให้เราได้รับคำตอบรับคำอธิษฐานนั้นค่ะ 하나님은 바로 예수님이 무슨 일을 하셨는지 그 기도하는 사람을 위해서 어떤 일을 하셨는지를 보는 거예요. 하나님은 그 기도하는 사람이 예수님이 무슨 일을 하셨는지를 보는 겁니다. คือพระเจ้านะคะจะทรงดูว่าคนดูว่าสิ่งที่พระเยซูทรงทำอะค่ะทำอะไรบ้างและจะทรงดูคนที่อธิษฐานนั้นค่ะ 내 이름으로 기도하라는 말씀처럼 우리는 기도 마지막에 예수님 이름으로 기도합니다. 아멘이라고 합니다. เช่นเดียวกับที่พระวจนะบอกไว้ว่าให้ขอในนามของเราใช่ไหมคะในตอนสุดท้ายที่เวลาเราอธิษฐานเราก็พูดว่าอธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราใช่ไหมคะ 하나님은 거룩하신 분이고 우리 인간은 죄가 많아요. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แต่ว่ามนุษย์เราเป็นคนบาปค่ะ 그래서 죄인된 우리가 하나님께 기도할 자격이 없었습니다. ดังนั้นนะคะคนบาปอย่างเราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะ 그런데 예수님께서 우리를 위해서 십자가에서 피를 흘리고 죽으셨어요.
แต่ว่าพระเยซูนะคะทรงมาสิ้นพระชนม์แทนเราโดยการที่พระองค์ทรงหลั่งโลหิตและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนค่ะ 그 원수의 관계를 아들의 관계로 바꿔주셨기 때문에 우리는 당당하게 기도할 수 있게 된 겁니다. จากที่เราเคยเป็นศัตรูกับพระองค์นะคะ จากนี้เราก็เปลี่ยนเป็นบุตรหรือว่าเป็นลูกของพระองค์ทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะสามารถอธิษฐานต่อพระองค์ได้ค่ะ 결국 예수님의 이름으로 기도한다는 말은 바로 예수님이 나를 위해서 피를 흘려주신 것을 의지합니다, 믿습니다라는 내용이에요. สรุปแล้วนะคะก็คือการที่เราอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูเนี่ยจึงหมายถึงการที่เราอธิษฐานโดยการพึ่งพาหรือว่าเราเชื่อในพระคุณและพระโลหิตของพระเยซูที่ช่วยเราให้รอดนั่นเองค่ะ 하나님은 구원받은 사람, 바로 하나님의 자녀의 기도를 들어주시는 겁니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่ประทานความรอดให้เราดังนั้นพระองค์จะช่วยตอบรับคำอธิษฐานของเราแน่นอนค่ะ 그래서 첫 번째가 예수님의 이름으로 기도한다는 것이 바로 예수님이 하신 일을 의지하는 거구나. 이것을 꼭 알아야 됩니다. คืออย่างแรกนะคะที่เราต้องรู้เลยก็คือการที่เราอธิษฐานโดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เนี่ยก็เพราะว่าเราเชื่อหรือว่าเราพึ่งพาในสิ่งที่พระองค์ทรงทำมานั่นเองค่ะ 그리고 두 번째 중요한 것은 바로 우리 안에 계시는 성령님께서 우리의 기도를 도와주십니다. และอย่างที่สองที่เราต้องรู้นะคะก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเราค่ะช่วยในการอธิษฐานของเราค่ะ 로마서 8장 26절 이와 같이 성령도 우리 연약함을 도우시나니 우리가 마땅히 빌 바를 알지 못하나 오직 성령이 말할 수 없는 탄식으로 우리를 위하여 친히 간구하시느니라. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อ26นะคะบันทึกไว้ว่าในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไรแต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนด้วยการค้ำควรซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ 여러분 우리는 너무나 연약하잖아요. ทุกคนคะเราเองก็เป็นคนที่อ่อนแอใช่ไหมคะ 그래서 약하기 때문에 성령님이 도와주시는 거예요. เพราะว่าเราอ่อนแอนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็ทรงช่วยเราค่ะ 어떤 문제에 대해서 우리가 어떻게 기도해야 될까 잘 모를 때가 많습니다. เรามีช่วงเวลาแบบนี้มากมายนะคะที่ว่าเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานแบบไหนอธิษฐานอย่างไรค่ะ 나는 하나님의 뜻을 모르지만 성령님은 하나님의 뜻을 정확하게 알고 계셔요. แม้ว่าเราจะไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้านะคะแต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทรงรู้พระประสงค์ของพระองค์อย่างชัดเจนค่ะ 그래서 우리가 하나님의 뜻에 따라 기도할 수 있도록 성령님이 도와주신다는 겁니다. ดังนั้นนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงช่วยให้เราสามารถอธิษฐานออกไปให้ถูกกับให้เกี่ยวเนื่องกับพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 여기 말씀 보시면 우리가 마땅히 빌 바를 알지 못하지만 성령님께서 우리를 위하여 친히 간구, 기도해 주시는 겁니다. ตรงนี้นะคะที่บอกไว้ว่าพระวิญญาณก็ทรงช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังและพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยทรงช่วยขอแทนเราค่ะ 하나님은 전지전능하시고 무엇이든지 다 하실 수 있지만 그러나 우리의 기도를 사용하십니다. คือพระเจ้านะคะเป็นผู้ทรงฤทธานุภาพก็จริงนะคะแต่ว่าพระองค์ก็ยังทรงใช้คำอธิษฐานของเราค่ะ 하늘에 있는 하나님의 능력을 땅으로 끌어내릴 수 있는 유일한 것은 바로 우리의 기도입니다. คือที่พระเจ้านะคะทรงเสด็จลงมายังโลกใบนี้นะคะเพราะคำอธิษฐานของเราค่ะ 기도가 없었다면 우리는 이 자리에 아무도 없었을 거예요. ถ้าเกิดว่าไม่มีคำอธิษฐานนั้นนะคะก็ไม่มีเราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะ 많은 분들이 기도해 주셨고 또 기도했기 때문에 우리가 지금 이 자리에 하나님 말씀 앞에 있는 겁니다. เพราะว่ามีหลาย ๆ คนนะคะอธิษฐานเผื่อเราอยู่ถึงทำให้เราได้มาอยู่ที่นี่มาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 그리고 어떤 사람은 기도를 우리가 필요한 것을 하나님께 달라고 요청하는 것만 생각할 수 있습니다. และบางคนนะคะก็อาจจะมีการอธิษฐานทูลขอนะคะในสิ่งที่ตัวเองจำเป็นที่จะต้องมีค่ะ 그런데 성경에는 기도의 세 가지 형태가 있습니다. แต่ว่าการอธิษฐานนะคะจริง ๆ แล้วมีอยู่3รูปแบบค่ะ 교제, 간구, 중보 이 세 가지 형태가 있어요. มีอยู่3รูปแบบนะคะมีการสามัคคีธรรมการทูลขอการอธิษฐานเผื่อค่ะ 먼저 교제라는 것은 우리가 하나님과 대화하는 것을 말합니다. การสามัคคีธรรมนะคะอย่างแรกนี้นะคะมีความหมายว่าเป็นการสนทนากับพระเจ้าค่ะ
여러분, 대화라는 것은 혼자 말하는 거예요? 아니면 서로 말을 주고받는 거예요? ทุกคนคะการสนทนาคือการที่เราพูดคนเดียวหรือว่าเราคุยกับคนอื่นค่ะตอบโต้กัน 뭐예요? อะไรคะ 대화는 주고받는 거잖아요. เราต้องตอบโต้กันใช่ไหมคะ 그러면 하나님도 우리에게 말해야 되고 우리도 하나님께 말해야 됩니다. ดังนั้นนะคะพระเจ้าก็ต้องตรัสกับเราและเราก็ต้องพูดกับพระเจ้าค่ะ 그래서 대화는 말씀과 기도 두 가지로 있습니다. ดังนั้นนะคะเพราะการสนทนานะคะมีอยู่สองอย่างนะคะคือมีพระวจนะและมีการอธิษฐานค่ะ 하나님이 나에게 무슨 말을 하시는지 알려면 말씀을 통해서 말씀을 읽고 듣고 배워야 되는 거예요. ถ้าอยากจะรู้ว่าพระเจ้าตรัสอะไรกับเรานะคะก็ให้อ่านพระวจนะฟังพระวจนะเรียนรู้พระวจนะค่ะ 그리고 내가 하고 싶은 말은 하나님께 기도하는 겁니다. และถ้าเราอยากจะบอกอะไรกับพระเจ้านะคะก็ให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ค่ะ 즉 말씀은 하나님이 나에게 말하는 것이고 기도는 내가 하나님께 말하는 거예요. กล่าวคือพระวจนะนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเรา และการอธิษฐานนะคะเป็นสิ่งที่เราพูดกับพระเจ้าค่ะ 구원받은 자녀는 하나님과 교제하며 계속 대화를 해야 됩니다. ผู้ที่ได้รับความรอดนะคะที่เป็นบุตรของพระเจ้าอย่างเราเนี่ยควรที่จะอธิษฐานสนทนากับพระองค์สามัคคีธรรมกับพระองค์อยู่ตลอดค่ะ 자녀가 부모님과 대화를 많이 하면 관계가 좋아지겠죠. ลูกๆเองก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะถ้าพูดคุยกับพ่อแม่อยู่ตลอดเปิดใจกันอยู่ตลอดความสัมพันธ์มันก็จะดีไปด้วยใช่ไหมคะ 마찬가지로 우리는 말씀을 통해서 하나님 말을 듣고 우리가 기도를 통해서 내 말을 하면 관계가 좋아지는 거예요. เช่นเดียวกันค่ะถ้าเรารับฟังพระวจนะของพระองค์ที่พระองค์อยากจะประทานให้เรา และเราก็พูดคุยโดยการอธิษฐานกับพระองค์อยู่ตลอดมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าเนี่ยใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นค่ะ 부모 자식 간에 대화가 끊기면 관계가 서먹서먹해지는 것처럼 우리도 기도하지 않으면 하나님과의 관계가 멀어지게 됩니다. เช่นเดียวกันค่ะถ้าหากว่าเรานะคะไม่มีการอธิษฐานต่อพระเจ้าไม่มีการสนทนากับพระเจ้านะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์เราออกห่างเหมือนกับที่ลูกๆไม่คุยกับพ่อแม่มานะคะมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยิ่งล่อยหลอออกไปค่ะห่างกันออกไปค่ะ 그리고 두 번째 유형이 간구인데 간구는 바로 내가 필요한 것을 하나님께 요청하는 거예요. และอย่างที่สองนะคะคือการทูลขอนั่นเองการทูลขอคือเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราร้องขอต่อพระเจ้าในสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้นั่นเองค่ะ 여러분 우리가 필요한 게 너무 많잖아요. ทุกคนคะเราเองก็มีสิ่งที่จำเป็นต้องมีหลายอย่างค่ะ 그 필요한 것들을 잘 정리해서 하나님께 기도하시면 됩니다. แค่เรานะคะลองสรุปดูว่าเรามีอะไรที่ต้องใช้บ้าง และเราก็ต้องอธิษฐานร้องขอต่อพระเจ้าค่ะ 여기 1번 보시면 우리가 세상의 유혹을 이기기 위해서 강한 힘이 필요합니다. อย่างแรกนะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีกำลังที่แข็งแกร่งนะคะเพื่อที่จะเอาชนะการล่อลวงของโลกใบนี้ได้ค่ะ 그리고 전도를 하기 위해서는 지혜도 필요해요. และในการประกาศนะคะเราจำเป็นที่จะต้องมีสติปัญญาค่ะ 그리고 하나님의 일, 또 봉사를 할 수 있도록 능력도 필요합니다. และเพื่อที่จะรับใช้การงานของพระเจ้าได้นะคะเราจะต้องมีความสามารถค่ะ 그리고 우리가 살아가면서 먹는 것, 입는 것, 생활 필수품도 필요합니다. และเมื่อเราใช้ชีวิตมานะคะในการสิ่งที่เป็นจำเป็นพื้นฐานนะคะ อย่างเช่นของกินอาหารเครื่องนุ่งห่มนะคะ เราก็ต้องมีค่ะ 각자가 필요한 것들이 많이 있는데 이것을 하나님께 간구, 기도함으로써 우리는 공급받아야 되는 거예요. เรานะคะในสิ่งที่จำเป็นเหล่านี้นะคะ เราจะต้องทูลขอต่อพระเจ้าค่ะ เราถึงจะได้รับมาค่ะ 하나님은 구원받은 자녀에게 주고 싶어 하십니다. พระเจ้านะคะทรงประสงค์ที่อยากจะประทานให้กับบุตรที่ได้รับความรอดของพระองค์ค่ะ 우리 부모님도 사랑하는 자녀에게 자꾸 주고 싶잖아요. พ่อแม่เราก็เหมือนกันค่ะพ่อแม่เราก็อยากที่จะให้ของดีๆกับลูกที่รักค่ะ 그래서 자녀가 필요한 것을 부모님께 요청하면 부모는 할 수 있기 때문에 기뻐요. คือพอลูกนะคะร้องขอสิ่งที่อยากจะได้กับพ่อแม่ค่ะ แล้วพ่อแม่ให้ได้พ่อแม่ก็จะรู้สึกดีใจค่ะ ยินดีค่ะ 마찬가지로 하나님도
우리가 간구하는 것들을 주시고 싶어 하십니다. และเช่นเดียวกันนะคะบุตรอย่างเราที่ร้องขอต่อพระเจ้านะคะพระองค์ก็จะทรงชื่นชมยินดีค่ะ 마태복음 7장 11절 말씀을 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรมมัทธิวบทที่7ข้อที่11พร้อมกันค่ะเพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองเป็นผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกที่ขอต่อพระองค์ 세상의 악한 사람도 자기 자식에게는 좋은 걸 줍니다. 그죠? แม้แต่คนชั่วที่อยู่ในโลกใบนี้ค่ะก็ยังอยากจะให้สิ่งดีๆแก่ลูกตัวเองเลยใช่ไหมคะ 하물며 우리를 지으신 우리를 구원하신 하나님께서 자녀에게 더 좋은 것을 주고 싶어 하시는 거예요. และนับภาษาอะไรกับพระบิดาของเราที่อยู่ในสวงสวรรค์นะคะพระองค์เองก็อยากจะประทานสิ่งที่ดีๆให้กับเราเหมือนกันค่ะ 그래서 필요한 것을 하나님께 달라고 간구 요청하셔야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจึงควรที่จะอธิษฐานทูลขอสิ่งที่จำเป็นของเรานะคะแก่พระเจ้าค่ะ 그러면 이런 질문을 할 수가 있습니다. ดังนั้นนะคะมันอาจจะมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาได้ค่ะ 우리가 요청하는 것을 다 들어주실까요? แล้วพระองค์จะทรงได้ยินสิ่งที่เราขอทั้งหมดหรือเปล่า 아닙니다. ไม่ค่ะ 하나님은 우리의 요청을 100% 다 들어주시는 게 아니에요. พระเจ้านะคะไม่ได้ฟังคำอธิษฐานของเราทั้งหมด 100% ค่ะ 기도 응답 받기 위해서는 필수 조건들이 있습니다. มีเงื่อนไขนะคะสำหรับการที่พระองค์จะทรงตอบรับคำอธิษฐานนั้นๆค่ะ 자, 제일 중요한 것은 저를 따라해 볼게요. อย่างแรกนะคะสิ่งที่สำคัญเดี๋ยวพูดตามนะคะ 자, 하나님의 뜻 안에서 기도해야 됩니다. ต้องอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้า 하나님의 뜻을 알고 거기에 맞는 기도를 해야지만 100% 응답을 받는 거예요. เราจะต้องรู้พระประสงค์ของพระเจ้าก่อนนะคะและอธิษฐานตามพระประสงค์นั้นเราจะได้รับการตอบรับ 100% ค่ะ 자, 요한복음 14장 14절에 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 시행하리라. ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่14นะคะมีบันทึกไว้ว่าสิ่งใดที่พวกท่านขอในนามของเราจะทำสิ่งนั้น 예수님 이름으로 어떤 것도 전부 다 구하면 무엇이든지 구하면 응답해 주시겠대요. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าสิ่งใดก็ตามที่พวกท่านขอในนามของพระเยซูนะคะพระองค์จะทำสิ่งนั้นค่ะ 그런데 이 말씀에서 중요한 것은 바로 무엇이든지라는 단어입니다. แต่สิ่งที่สำคัญในพระวจนะนี้ก็คือสิ่งใดหรือว่าสิ่งใดก็ตามค่ะ 이 무엇이든지는 내가 원하는 무엇이든지가 아니라 하나님이 원하는 무엇이든지예요. สิ่งใดก็ตามในที่นี้นะคะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะคะแต่เป็นสิ่งที่ตามพระประสงค์ของพระเจ้านั่นเองค่ะ 하나님이 원하시는 것을 우리가 알고 기도하면 100% 응답해 주시겠다는 겁니다. ถ้าหากเราอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะเราจะสามารถได้รับการตอบรับคำอธิษฐานถึง 100% เลยค่ะ 어린 아들이 아버지에게 날카로운 칼을 갖고 싶다고 요청했어요. มีเด็กคนหนึ่งนะคะบอกพ่อว่าพ่อหนูอยากได้มีดสักเล่มสักด้ามเล่มหรือด้าม 아버지 저 칼 갖고 싶어요. 저 날카로운 칼 주세요. คือพ่อครับผมอยากได้มีดด้ามหนึ่งเล่มหนึ่งขอมีดให้ผมหน่อย 부모는 아들에게 칼을 줄까요? 안 줄까요? ทุกคนคิดว่าพ่อแม่จะให้มีดกับเด็กคนนั้นไหมคะ 안 주죠. ไม่ให้ใช่ไหมคะ 너무 갖고 싶어서 울면서 요청하면요. คือแล้วถ้าลูกแบบว่าอยากได้มากๆจนร้องไห้ร้องขอกับเราจะให้ไหมคะ 그래도 주지 않습니다. ก็ไม่ให้อยู่ดีค่ะ 왜냐하면 아버지는 자식을 사랑하기 때문에 자식이 다칠 수 있기 때문에 칼을 주지 않는 거예요. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพ่อเนี่ยรักลูกและรู้ว่าถ้าให้มีดไปอะค่ะมันอาจจะเป็นอันตรายต่อลูกได้ลูกอาจจะบาดเจ็บได้ก็เลยไม่ให้ค่ะ 마찬가지로 우리가 원하는 것을 무엇이든지 구한다고 해서 하나님이 다 들어주시는 게 아니에요. เช่นเดียวกันค่ะแม้ว่าเราจะอธิษฐานตามสิ่งที่เราต้องการนะคะพระเจ้าก็ไม่ได้ทรงตอบรับทุกสิ่งที่เราอธิษฐานขอไปค่ะ 요한 1서 5장 14절 15절
같이 읽겠습니다. เราจะอ่านในพระธรรม1 ยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 15 พร้อมกันค่ะ และนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟัง และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใด เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ 여기 우리 하나님의 자녀가 가지고 있는 담대함이 무엇인지 소개하고 있습니다. ทุกคนคะตรงนี้กำลังบอกไว้ว่าเรามีหน้าที่อะไรค่ะ 바로 그의 뜻대로 하나님의 뜻대로 우리가 무엇이든지 구하면 들어주신다는 확신입니다. ขออภัยค่ะ เมื่อกี้คือถามว่าเรามีความมั่นใจอะไรนะคะ ก็คือเรามีความมั่นใจที่ว่าเราสามารถทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ก็ได้ค่ะ 내가 원하는 무엇이든지가 아니라 하나님이 원하는 무엇이든지 구하면 100% 들어주신다. 이게 우리의 담대함입니다. คือเรามีความมั่นใจที่ว่าถ้าเราขอตามพระประสงค์ของพระองค์นะคะพระองค์จะทรงตอบรับ 100% แต่ถ้าเราขอตามความต้องการของเราเองนะคะเราอาจจะไม่ได้รับการตอบรับค่ะ 그리고 15절 말씀에 보면 우리가 무엇이든지 구하는 바를 들으시는 줄을 안즉 우리가 그에게 구한 그것을 얻은 줄을 또한 아느니라. ถ้าดูในข้อที่ 15 นะคะมีบันทึกไว้ว่าและถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ 자, 이것은요 기도하고 나면 아직 그 기도가 이루어지지 않았지만 100% 이루어 주실 거야라는 확신입니다. ทุกคนคะถึงแม้ว่าคำอธิษฐานนั้นที่เราอธิษฐานไปแล้วมันจะไม่ได้รับการตอบรับโดยทันทีนะคะแต่ว่าเรามีความมั่นใจที่ว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ 여러분 약속의 말씀을 믿으시죠? ทุกคนก็เชื่อในพระสัญญาของพระวจนะใช่ไหมคะ 하나님은 실수하지 않습니다. พระเจ้าไม่มีผิดพลาดค่ะ 이 세상은 없어져도 이 말씀은 없어지지 않습니다. ถึงว่าโลกใบนี้จะล่มสลายไปแต่พระวจนะของพระเจ้ายังคงอยู่ค่ะ 그래서 하나님의 뜻을 알고 기도하는 게 제일 중요한 거예요. ดังนั้นนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเราต้องอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้าและเชื่อในพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 요한복음 15장 7절에도 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거하면 무엇이든지 원하는 대로 구하라. 그리하면 이루리라. ในพระธรรมยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 7 นะคะมีบันทึกไว้ว่าถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น 여기도 이 말씀에도 무엇이든지 원하는 대로 구하라라고 되어 있습니다. เพราะว่าตรงนี้ก็พระวจนะตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะบอกไว้ว่าท่านจะขอสิ่งใดก็ที่ปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ 그런데 앞에 조건이 있죠. แต่ว่ามีเงื่อนไขอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ 너희가 내 안에 거하고 내 말이 너희 안에 거할 때 이루어 주신다는 겁니다. ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วท่านก็จะได้สิ่งนั้นค่ะ 우리는 주님이 계시는 이 몸된 교회와 연결되어 붙어 있어야 됩니다. เรานะคะต้องอยู่ติดสนิทกับร่างกายของพระองค์ค่ะเราต้องเชื่อมสัมพันธ์อยู่กับพระองค์ค่ะ 그리고 하나님의 말씀이 여러분 속에 들어가 있어야 됩니다. และพระวจนะของพระองค์นะคะจะต้องเข้ามาอยู่ในใจของเราค่ะ 그러면 우리의 기도를 들어주신다는 겁니다. ดังนั้นนะคะพระองค์จึงจะทรงสดับคำอธิษฐานของเราค่ะ 비록 어떤 기도는 1년 뒤에 응답해 주실 수 있고 10년 뒤에 응답해 주실 수 있습니다. แม้ว่าบางคำอธิษฐานนะคะของเราเนี่ยอาจจะได้รับการตอบรับในอีก1 ปีหรือว่าในอีก10 ปีข้างหน้าก็ได้ค่ะ 그러나 시간의 차이는 있지만 하나님의 뜻대로 기도하면 100% 이루어지는 거예요. ถึงแม้ว่าระยะเวลาจะต่างกันนะคะแต่ว่าพระองค์จะทรงตอบรับคำอธิษฐาน 100% ค่ะถ้าหากว่าอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 자, 이제 기도는 내 생각대로 내 마음대로 하는 게 아니다라는 것을 아시겠죠? ดังนั้นเราจึงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการอธิษฐานไม่ใช่การอธิษฐานตามความคิดหรือว่าความต้องการของตัวเราเองค่ะ 성경을 통해서 하나님의 뜻을 알고 기도하는 겁니다. เราจะต้องอธิษฐานตามพระประสงค์ที่ปรากฏในพระคัมภีร์ค่ะ 로마서 12장 2절도 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมโรมบทที่ 12 ข้อที่ 2 พร้อมกันค่ะ
อย่าลอกเลียนแบบอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม 여기 이 세대를 본받지 말라라고 했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าอย่าลอกเลียนแบบคนในยุคนี้ค่ะ 세상의 가치관과 세상의 유행을 따라가게 되면 하나님의 뜻과는 멀어지게 됩니다. ทุกคนคะถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตตามคนในโลกใบนี้หรือว่าหลงละเลงไปนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยออกห่างจากพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 그래서 말씀을 통해서 아, 내가 다르게 생각해야 되겠구나라고 변화를 받아야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจึงจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านะคะ 그래서 하나님이 기뻐하시고 온전하신 뜻이 무엇인지 우리가 말씀을 통해서 알아야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะเราจะได้รู้ว่าสิ่งใดนะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและเราก็จะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยค่ะ 그래서요, 하나님 뜻을 알 수 있도록 도와주세요. 이렇게 기도도 해야 되는 겁니다. ดังนั้นนะคะเราจึงต้องจำเป็นที่จะอธิษฐานว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระเจ้ารู้พระประสงค์ของพระองค์ด้วย 그런데 말씀을 듣고 배우다가 아, 내 기도가 하나님 말씀과 딱 합해요. 맞아요. ดังนั้นนะคะพอเรามาอ่านพระวจนะนะคะมันจะทำให้เรารู้ว่าคำอธิษฐานของเรากับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยมันตรงกันค่ะ 그럼 그 기도는 100% 이루어지기 때문에 담대하게 계속 기도할 수 있게 되는 겁니다. ดังนั้นนะคะเพราะว่าเราอธิษฐานตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะมันจะทำให้เรามีความมั่นใจที่ว่าคำอธิษฐานของเราจะได้รับการตอบรับอย่าง100%ค่ะ 야고보서 4장 2절 3절 너희가 욕심을 내어도 얻지 못하고 살인하며 시기하여도 능히 취하지 못하나니 너희가 다투고 싸우는도다. 너희가 얻지 못함은 구하지 아니하며 구하여도 받지 못함은 정력으로 쓰려고 잘못 구함이니라. พระธรรมยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 3 นะคะมีบันทึกไว้แบบนี้ค่ะว่า ท่านทั้งหลายอยากได้แต่ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน พวกท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ พวกท่านขอและไม่ได้รับเพราะขอผิด หวังจะเอาไปสนองความปรารถนาชั่วของตนเอง 우리가 기도하지 않아서 하나님이 안 주시는 것도 있다라고 얘기하고 있어요. ตรงนี้นะคะกำลังบอกไว้ว่ามีหลายสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้รับ เพราะว่าเราไม่ได้อธิษฐานขอพระองค์ค่ะ 그런데 기도했는데 받지 못하는 것은 우리가 정욕으로 쓰려고 하나님의 뜻이 아닌 내 뜻대로 기도했을 거다라는 겁니다. และก็มีบางคำอธิษฐานนะคะที่อธิษฐานไปแล้วแต่ไม่ได้รับการตอบรับก็เป็นเพราะว่าเราอธิษฐานเพื่อที่จะเอาสิ่งนั้นไปตอบสนองความต้องการความปรารถนาชั่วของตัวเราเองค่ะ 어린아이가 부모님께 요청을 할 때 부모가 다 들어주진 않아요. ตอนที่เด็กๆนะคะลูกๆเนี่ยขออะไรจากพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ทุกสิ่งกับลูกใช่ไหมคะ 부모는 아이들이 달라는 것을 주는 것이 아니라 아이에게 필요한 것을 주는 거예요. คือพ่อแม่นะคะไม่ได้ขออภัยค่ะไม่ได้ให้สิ่งที่ลูกมาร้องขอในทุกสิ่งนะคะแต่พ่อแม่เนี่ยให้สิ่งที่จำเป็นแก่ลูกค่ะ 만약 아이가 달라는 대로 모두 다 부모님이 다 해주면 그 아이가 어떻게 될까요? ทุกคนคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่เนี่ยให้ทุกอย่างกับลูกที่ลูกขอเราเนี่ยชีวิตลูกจะเป็นยังไงคะ 그 인생이 망하는 거예요. ก็คือเป็นพ่อแม่รังแกฉันค่ะ 올바르게 성장할 수 없는 겁니다. ไม่สามารถที่จะเติบโตมาได้เป็นอย่างดีค่ะ 아이가 원한다고 해서 다 들어주는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกขอค่ะ 자, 마찬가지로 우리의 믿음이 아직 어린아이 같고 하나님 보실 때 어릴 수 있잖아요. เช่นเดียวกันนะคะความเชื่อของเราเนี่ยก็ยังอ่อนแออยู่ค่ะเหมือนกับเด็กค่ะ 그래서 하나님이 나에게 필요한 것을 아시니까 그 필요한 것을 주실 거예요. ดังนั้นนะคะพระเจ้าก็ทรงทราบดีอยู่แล้วว่าเราเนี่ยยังมีความเชื่อที่อ่อนแอพระองค์จึงทรงประทานแค่สิ่งที่จำเป็นให้เราเท่านั้นค่ะ 우리 육신을 위해서 정력을 위해서 기도하면 하나님 안 들어주십니다. ถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานเผื่อร่างกายของเราเผื่อสิ่งที่เป็นเนื้อหนังอะค่ะพระองค์จะไม่ฟังค่ะ 자,
이사야 38장 17절에 여기 빨간색 말씀만 제가 읽겠습니다. 보옵소서 내게 큰 고통을 더하신 것은 내게 평안을 주려 하심이라. ตรงนี้นะคะในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 38 ข้อที่ 17 ในตัวหนังสือสีแดงบันทึกไว้แบบนี้ค่ะว่า เพื่อสวัสดิภาพของข้าพระองค์จึงมีความขมขื่นอย่างยิ่ง แต่พระองค์ทรงฉุดชีวิตของข้าพระองค์ 하나님께서요, 어떤 때는 우리에게 영적인 좋은 것을 주시기 위해서 육신의 것을 빼앗아갈 때도 있어요. คือมีบางครั้งนะคะที่พระองค์เนี่ยทรงช่วยฉุดเราออกมาจากสิ่งที่เป็นทางเนื้อหนังทางโลกค่ะ 하나님 평안을 주세요. 이렇게 우리 기도합니다. บางทีเราก็อาจจะอธิษฐานว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์หายจากโลกด้วย 그럼 하나님 평안을 주실까요? 고통을 주실까요? ทุกคนคิดว่าพระองค์จะให้โรคแก่เราหรือจะรักษาเราให้หายคะ 평안을 주세요 기도했으면 평안을 주셔야 되는데 하나님은 고통을 먼저 주시는 거예요. ถ้าเกิดว่าเราอธิษฐานขอให้พระองค์ทรงช่วยให้เราหายโรคนะคะแทนที่พระองค์จะให้รักษาเราให้หายก่อนแต่พระองค์จะประทานความเจ็บปวดให้เราก่อนค่ะ 왜냐하면 우리가 하나님 안에서 평안을 누리기 위해서는 반드시 고통이라는 것을 알아야지만 누릴 수 있기 때문에 그래요. เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถึงแม้ว่าขอไปค่ะ다시 말씀해 주세요. 평안을 이해하기 위해서는 반드시 고통이라는 것을 먼저 알아야 평안을 이해할 수 있는 겁니다. คือเพื่อที่จะให้เรารับรู้หรือว่าเข้าใจในชีวิตที่สงบสุขนะคะพระองค์จึงทรงประทานความทุกข์ทรมานให้กับเราก่อนค่ะความเจ็บปวดให้กับเราก่อน 이 말씀 다시 보세요. เราดูที่พระวจนะนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ 내게 큰 고통을 더하신 것은 내게 평안을 주려 하심이라. เพื่อสวัสดิภาพของข้าพระองค์จึงมีความขมขื่นอย่างยิ่ง 우리에게 죄 사함의 평안을 주시기 위해서 인생 가운데 수많은 고통을 주셨잖아요. คือเพื่อที่จะให้เราได้รับการยกโทษบาปใช่ไหมคะเราก็ได้รับความเจ็บปวดความขมขื่นในชีวิตมาเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ 그리고 신앙생활 하면서도 하나님이 평안을 주시기 위해서 먼저 우리에게 어렵고 힘든 것을 주시는 거예요. และเพื่อที่จะให้ในทางความเชื่อของเราเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะพระองค์ก็ทรงประทานความขมขื่นให้เราก่อนค่ะเพื่อที่เราจะมีสวัสดิภาพค่ะ 그래서 하나님 왜 저에게 고통을 주세요? 그렇게 생각하지 마시고 기도 응답 받은 거예요. ดังนั้นนะคะอย่าไปคิดว่าทำไมพระเจ้าถึงทรงประทานความขมขื่นความเจ็บปวดนี้ให้แก่เรา 여러분에게 주님으로 만족하게 하기 위해서 평안을 주시려고 고통을 주신 겁니다. คือเพื่อที่จะให้เรารู้ถึงความสวัสดิภาพที่พระองค์จะประทานให้เรานะคะพระองค์ก็ทรงประทานความขมขื่นให้กับเราก่อนค่ะ 그래서 여러분의 기도가 하나님의 뜻에 합당한지 아니면 내가 정력으로 쓰려고 기도한 건지 잘 구별했으면 좋겠습니다. ดังนั้นนะคะอยากให้เราทุกคนแยกแยะว่าคำอธิษฐานของเรานั้นมันเหมาะสมที่พระองค์จะทรงรับฟังหรือเปล่าหรือว่าเป็นคำอธิษฐานที่เราอธิษฐานเพื่อเนื้อหนังร่างกายของเราตามความต้องการของเราเอง 그리고 세 번째 중보 기도입니다. และอย่างที่3นะคะก็คือการอธิษฐานเผื่อค่ะ 교제나 간구는 내가 필요한 것을 요청하지만 이 중보는 다른 사람을 위해서 요청하는 거예요. การอธิษฐานบางคนก็อธิษฐานเผื่อตัวเองนะคะให้หายป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือการอธิษฐานเผื่อให้กับคนอื่นนั่นเอง 첫 번째, 구원받지 못한 사랑하는 가족과 이웃을 위해서 우린 중보 기도합니다. ค่ะอย่างแรกนะคะเป็นการอธิษฐานเผื่อครอบครัวที่เรารักหรือว่าญาติเพื่อนบ้านที่ยังไม่ได้รับความรอดค่ะ 그리고 부모와 자녀가 하나님 안에서 바르게 성장할 수 있도록 기도합니다. และอย่างที่2นะคะคือการอธิษฐานเผื่อพ่อแม่หรือว่าลูกให้เติบโตในทางของพระเจ้าได้เป็นอย่างดีค่ะ 그리고 아프고 병든 사람을 위해서 우리는 중보 기도합니다. และเราต้องอธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วยและไม่สบายค่ะ 그리고 복음을 전하는 선교사와 통역사를 위해서도 우리가 중보 기도해야 됩니다. และเราต้องเป็นตัวกลางนะคะในการอธิษฐานเผื่อผู้ประกาศอย่างเช่น อาจารย์หรือว่าล่ามค่ะ 그리고 구원받고 신앙이 어릴 때는 자기 자신을 위해서만 기도하죠. ทุกคนคะในตอนที่เราได้รับความรอดใหม่ๆความเชื่อของเรายังอ่อนแออยู่ใช่ไหมคะเราก็จะ
อธิษฐานเผื่อแค่ตัวเองเท่านั้นค่ะ 그런데요, 어느 정도 믿음이 성장하면 자기 자신보다는 다른 사람을 위해서 중보기도 합니다. แต่ถ้าหากว่าความเชื่อของเราเติบโตขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะมีการอธิษฐานเผื่อให้กับคนอื่นด้วยค่ะ 그리고 다른 사람을 기도해 주는 것이 결국은 내가 복을 받는다는 것을 알게 되는 거예요. และก็จะทำให้เรารู้ว่าการที่เราอธิษฐานเผื่อคนอื่นนะคะ มันจะเป็นการที่เราได้รับพระพรเหมือนกันค่ะ 여기 고린도후서 1장 11절 말씀 같이 읽어보겠습니다. ตรงนี้นะคะเราจะอ่านพระธรรม2 โครินธ์บทที่ 1 ข้อที่ 11 พร้อมกันค่ะ ในเมื่อพวกท่านก็มีส่วนช่วยโดยการทูลขอเผื่อเรา เพื่อคนจำนวนมากจะขอบพระคุณเพราะเรา เนื่องจากพระคุณที่ท่านประทานแก่เราผ่านคำทูลขอของคนจำนวนมากนั้น 여기 사도 바울께서 형제 자매님들에게 우리를 위해서 기도로 도와주십시오라고 요청했습니다. ตรงนี้นะคะเปาโลอัครทูตเปาโลนะคะได้ขอให้เขาช่วยพวกชาวบ้านนะคะช่วยในการอธิษฐานทูลขอค่ะ 자, 형제 자매님들이 하나님께 바울을 위해서 기도하면 하나님께서 그 기도를 들으시고 바울에게 능력을 주시는 거예요. คำอธิษฐานของบรรดาผู้เชื่อหรือว่าพี่น้องของเรานะคะจะขึ้นไปถึงพระเจ้าและพระเจ้าก็จะทรงประทานพระพรนั้นให้แก่อัครทูตเปาโลค่ะ 바울은 그것을 너무나 잘 알았기 때문에 여기 많은 사람의 기도로 얻은 은사라고 표현한 겁니다. ดังนั้นนะคะเปาโลจึงรู้อยู่แล้วว่านี่เป็นอะไรนะคะก็เลยเรียกว่าพระคุณที่ประทานแก่เราผ่านคำทูลขอของคนจำนวนมากค่ะ 여러분 신약 성경의 사도 바울은 정말 전도하면서 고생을 많이 했잖아요. ทุกคนคะในยุคนั้นนะคะตอนที่ประกาศให้กับโครินธ์นะคะเป็นการประกาศที่ยากลำบากมากๆค่ะ 어떻게 할 수 있었을까요? แล้วทำได้อย่างไรคะ 너무 힘들어서 우리 같으면 중간에 포기했을 거예요. คือมันเหนื่อยมากๆค่ะ ถ้าเป็นอย่างเราเนี่ยค่ะถึงตรงกลางเราอาจจะหยุดกลางคันก็ได้ค่ะ 바로 교회의 간절한 기도 때문입니다. แต่เป็นเพราะว่าการอธิษฐานของคริสตจักรค่ะ 그래서 하나님 말씀을 잘 전할 수 있도록 선교사와 통역사를 위해서 우리가 중보기도 해야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจึงจำเป็นที่จะต้องเป็นตัวกลางนะคะเพื่อช่วยในการอธิษฐานเผื่ออาจารย์เผื่อล่ามที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐค่ะ 그리고 우리가 기도하고 전도하면 그 말씀이 필요한 사람에게 가는 거예요. ถ้าดังนั้นนะคะเมื่อเราอธิษฐานแล้วพระวจนะที่จำเป็นแต่ละคนนะคะก็จะไปให้แก่แต่ละคนนั้นค่ะ 성령님이 역사하셔서 그 관심 없는 사람도 말씀에 탁 붙잡히게 되는 겁니다. คือเพราะว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์คอยช่วยนะคะ ถึงแม้ว่าคนนั้นเขาจะไม่มีความสนใจนะคะ แต่ว่าพระวจนะก็จะไปจับจิตจับใจเขาค่ะ 여기 말씀 끝에 보시면 많은 사람도 우리를 위하여 감사하게 하려 함이라라고 되어 있습니다. ตรงนี้นะคะในส่วนสุดท้ายบอกว่า เนื่องจากพระคุณที่ประทานแก่เราผ่านคำทูลขอของคนจำนวนมาก 그래서 우리가 기도해서 그 사람이 구원을 받으면 그 사람도 우리에게 감사하는 거죠. ขออภัยค่ะตรงนี้นะคะคือเพื่อคนจำนวนมากนะคะจะขอบพระคุณเพราะเราก็คือคนที่ได้รับพระคุณนั้นเขาก็จะมาขอบคุณเราเหมือนกันค่ะ 그리고 우리 태국 교회의 형제 자매님들을 위해서 중보기도 당연히 해야 됩니다. ดังนั้นนะคะพี่น้องของเราเนี่ยก็ต้องเป็นตัวกลางในการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรในประเทศไทยของเราค่ะ 그리고 성경에 보면 그 기도가 응답되지 않는 이유가 여러 개가 존재합니다. และถ้าดูในพระคัมภีร์นะคะก็อาจจะมีบางคำถามที่บางคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับการตอบรับค่ะ 죄, 말씀의 불순종, 염려, 의심. บาปการไม่เชื่อฟังพระวจนะกวนกวายสงสัยค่ะ 먼저 우리가 마음에 죄가 있으면요 하나님 그 기도를 듣지 않으십니다. ทุกคนคะถ้าอย่างแรกนะคะถ้าหากว่าในใจของเรามีบาปนะคะพระองค์จะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานค่ะ 시편 66편 18절에 내가 내 마음에 죄악을 품으면 주께서 듣지 아니하시리라. ในพระธรรมสดุดีบทที่66ข้อที่18นะคะมีบันทึกไว้ว่า
ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ 하나님께서는 나를 사랑하시지만 나의 죄는 미워하십니다. ทุกคนคะถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงรักเรานะคะ แต่พระองค์ก็ทรงเกลียดบาปเช่นกันค่ะ 우리가 살아가면서 죄를 짓게 될 텐데 그 죄를 마음에 품고 있으면 그 기도를 하나님 안 들어주시는 거예요. ดังนั้นนะคะเมื่อเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเราอาจจะมีการทำบาปบ้างนะคะ ถ้าหากว่าเราบ่มความชั่วนั้นไว้ในใจ พระองค์จะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานของเราค่ะ 그래서 그 죄를 하나님 앞에 자백하기도 하고 그리고 그 죄를 말씀으로 깨끗이 씻어서 그 다음에 기도를 해야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะถ้าหากว่าในใจเรามีบาปนะคะเราจะต้องสารภาพบาปนั้นออกมาต่อหน้าพระเจ้านะคะและทำให้ใจที่เปื้อนความชั่วของเรานั้นสะอาดด้วยพระวจนะของพระองค์ค่ะ 여러분 이 말씀에 죄를 품는다는 말이 무슨 뜻일까요? ทุกคนคะพระวจนะนี้ที่บอกว่าบ่มความชั่วไว้เนี่ยแปลว่าอะไรคะ 우리가 살면서 나쁜 생각이 올라와요. คือเวลาเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันก็จะมีความคิดที่ไม่ดีขึ้นมาใช่ไหมคะ 죄가 수시로 올라옵니다. ความบาปก็พุ่งออกมาเหมือนกันค่ะ 올라오는 그 생각 자체를 우리가 없앨 수는 없어요. เราไม่มีทางที่จะกำจัดความคิดที่ไม่ดีนี้ออกไปได้เลยค่ะ 그런데 그 죄를 하루 종일 마음에 계속 생각하는 것을 품는다라고 말하는 겁니다. ก็คือเป็นการพูดถึงว่าถ้าเราคิดแบบนั้นสะสมไปเรื่อยๆมันก็คือการบ่มความชั่วไว้นั่นเองค่ะ 그래서 죄가 자꾸 마음속에 생기면 하나님 말씀으로 털어버리셔야 되고 그리고 기도하시면 되는 겁니다. ดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเราบ่มความชั่วไว้นะคะเราต้องทำความสะอาดหรือว่ากำจัดความชั่วที่อยู่ในใจเรานี้ด้วยพระวจนะของพระองค์และอธิษฐานต่อพระองค์ค่ะ 시편 19편 13절 또 주의 종으로 고범죄를 짓지 말게 하사 그 죄가 나를 주장치 못하게 하소서 그리하시면 내가 정직하여 큰 죄가에서 벗어나겠나이다. ในพระธรรมสดุดีบทที่19ข้อที่13นะคะบันทึกไว้ว่าขอทรงยับยั้งผู้รับใช้ของพระองค์จากการทำบาปโดยตั้งใจนั้นด้วยเถิดขออย่าให้มันมีอำนาจเหนือข้าพระองค์เลยแล้วข้าพระองค์จะไร้ตำหนิและพ้นผิดจากการละเมิดใหญ่หลวงนั้น 다윗이 하나님한테 기도하는데 하나님 저 고범죄 짓지 말게 해주세요 기도하는 거예요. ดาวิดนะคะได้อธิษฐานต่อพระเจ้าค่ะอธิษฐานว่าพระเจ้าขอพระองค์ทรงยับยั้งบาปที่ข้าพระองค์ทำโดยตั้งใจด้วยเถิด 여러분 고범죄는 알면서 짓는 죄를 말합니다. ทุกคนคะบาปโดยตั้งใจนี้นะคะหมายถึงบาปที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นบาปแต่เราก็ยังจะทำต่อไปค่ะ 그런데요 우리 그리스도인이 알면서도 죄를 많이 짓잖아요. และคริสเตียนของเรานะคะก็ทำบาปโดยตั้งใจอยู่บ่อยๆค่ะ 그 고범죄를 짓게 되면 하나님은 우리의 기도를 듣지 않으시는 거예요. ถ้าเราทำบาปโดยตั้งใจนะคะพระเจ้าจะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานของเราค่ะ 자식이 알면서도 나쁜 죄를 지으면 부모는 사랑의 회초리를 드는 거예요. ถ้าพ่อแม่รู้อยู่แล้วนะคะว่าลูกทำบาปเนี่ยความสัมพันธ์ของพ่อแม่ก็จะห่างเหินออกไปค่ะ 그런데 자식이 용서를 구하면 잘못했다고 하면 다시 관계가 회복되는 겁니다. แต่ถ้าลูกมาขอโทษหรือว่าขอให้พ่อแม่ให้อภัยค่ะความสัมพันธ์ของพ่อแม่กับลูกก็จะกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 그래서 우리도 이런 기도를 하나님 앞에 드릴 수 있는 겁니다. ดังนั้นนะคะเราจะต้องมีการอธิษฐานแบบนี้พระเจ้าถึงจะทรงรับฟังค่ะ 그리고 말씀에 불순종하면 하나님 기도를 듣지 않으십니다. ตรงนี้นะคะอย่างที่สองก็คือถ้าไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าพระองค์จะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานค่ะ 잠언 28장 9절 말씀에 사람이 귀를 돌이키고 율법을 듣지 아니하면 그의 기도도 가증하니라. ในพระธรรมสดุดีนะคะสุภาษิตบทที่28ข้อที่9ถ้าผู้ใดไม่ฟังธรรมบัญญัติแม้คำอธิษฐานของเขาก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียน 하나님 말씀을 듣지 않으면 우리의 기도를 가증하게 생각하시는 거예요. คือถ้าเกิดว่าเราไม่ฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยคำอธิษฐานของเราก็จะเป็นที่น่าสะอิดสะเอียนค่ะ 왜냐하면요 여러분이 말씀을 가까이 하지 않으면 여러분 어떤 기도를 할 수 있을 것 같아요? ทุกคนคะเพราะอะไรคะเพราะว่าถ้าเราไม่อยู่ใกล้ไม่อยู่ติดสนิทกับพระวจนะของพระเจ้าคำอธิษฐานของเรามันจะเป็นแบบไหนคะ
하나님 뜻이 아닌 자기 마음대로, 자기 생각대로 기도하게 될 겁니다. เราจะอธิษฐานตามความคิดของตัวเองตามความต้องการของตัวเองแทนที่จะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 그런데 하나님이 원하시는 것은 하나님 뜻대로 하는 기도잖아요. แต่ว่าคำอธิษฐานที่พระเจ้าทรงปรารถนานะคะคือคำอธิษฐานที่อธิษฐานตามพระประสงค์ของพระองค์ค่ะ 네, 자, 여기 요한일서 3장 22절에 22절 제가 읽겠습니다. 무엇이든지 구하는 바를 그에게 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라. ตรงนี้นะคะในพระธรรม1 ยอห์นบทที่3ข้อ22เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะ และเมื่อเราขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ เพราะเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ 자, 이 말씀에도 무엇이든지 구하면 응답해 주시겠다라고 했습니다. ตรงนี้นะคะก็มีบอกไว้อีกว่า เมื่อเราขอสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นจากพระองค์ค่ะ 그런데 언제? 뒤에 말씀에 이는 우리가 그의 계명들을 지키고라고 돼 있어요. แต่ถ้าถามว่าเราจะได้รับเมื่อไหร่นะคะข้างหลังก็มีบอกไว้ว่า เมื่อเราประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และปฏิบัติตามชอบพระทัยของพระองค์ค่ะ 하나님 말씀을 가까이 하고 하나님 말씀을 순종하려고 할 때 그때 우리의 기도를 들어주시는 겁니다. เมื่อใดก็ตามนะคะที่เราติดสนิทและปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์นะคะเมื่อนั้นเราจะได้รับการตอบรับคำอธิษฐานค่ะ 그리고 세 번째 염려하는 것은 하나님 기도를 들어주지 않습니다. และอย่างที่3นะคะคือกวนกวายค่ะพระองค์จะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานค่ะ 마태복음 6장 31절 32절 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่31ถึง32พร้อมกันค่ะ เหตุฉะนั้นอย่ากวนกวายและกล่าวว่าจะเอาอะไรกิน หรือจะเอาอะไรดื่ม หรือจะเอาอะไรนุ่งห่ม เพราะว่าบรรดาคนต่างชาติแสวงหาสิ่งทั้งปวงนี้ แต่ว่าพระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบแล้วว่าท่านต้องการสิ่งทั้งปวงนี้ 여기 우리는 기본적인 욕구에 대해서 염려하게 되어 있습니다. ทุกคนคะทุกคนเนี่ยมีจิตใจที่กังวลกระวนกระวายในสิ่งที่เป็นความจำเป็นพื้นฐานค่ะ 여기 먹는 것 그리고 마시는 것, 입는 것이라고 나와 있어요. ตรงนี้นะคะมีคำว่าจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรดื่มจะเอาอะไรนุ่งห่มค่ะ 그런데요, 구원받기 전에는 우리가 이것을 위해서 기도할 수 있지만 구원받은 이후에는 이런 기도는 하나님이 다 아신다고 했습니다. คือก่อนที่เราจะได้รับความรอดนะคะเราก็อาจจะอธิษฐานแบบนี้ได้ค่ะแต่ว่าหลังจากที่เราได้รับความรอดแล้วนะคะพระเจ้าเนี่ยทรงรู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีค่ะ 하나님께서 우리가 먹을 거, 마실 거, 입을 거 이것이 당연히 있어야 될 줄 아시고 도와주신다고 했습니다. พระเจ้านะคะทรงทราบอยู่แล้วว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีอะไรกินมีอะไรดื่มมีอะไรนุ่งห่มนะคะพระเจ้าก็ทรงประทานให้เราอยู่แล้วค่ะ 그런데 문제는 우리가 하나님을 의지하지 않고 자꾸 먹을 거, 마실 거, 입을 거 염려하기 때문에 우리의 기도가 응답되지 않는 거예요. แต่ปัญหานะคะก็คือเราไม่วางใจไม่พึ่งพาพระองค์นะคะก็คือเราก็เอาแต่กังวลกระวนกระวายว่าเราจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มเอาอะไรนุ่งห่มนะคะโดยที่เราไม่พึ่งพาพระองค์นะคะพระองค์ก็จะทรงไม่รับฟังคำอธิษฐานของเราค่ะ 자식이요, 부모에게 말하지 않고 자꾸 염려하고 있으면 부모님 마음도 속상하겠죠. ทุกคนคะถ้าลูกเราปิดปากไม่ยอมบอกไม่ยอมเปิดใจคุยกับเราพ่อแม่ก็รู้สึกอึดอัดใจเหมือนกันใช่ไหมคะ 여기 33절에 답이 있습니다. ตรงนี้นะคะในข้อที่33มีคำตอบออกมาค่ะ 너희는 먼저 그의 나라와 그의 일을 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ 염려 대신에 먼저 기도해야 된다라고 말하죠. บอกว่าแทนที่จะกระวนกระวายเนี่ยให้อธิษฐานก่อนค่ะ 먼저 그의 나라와 그의 일, 하나님의 일에 우리가 먼저 관심을 가지고 기도하면 이 모든 것을 먹는 것, 마시는 것, 입는 것 다
주신다는 겁니다. ถ้าเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนโดยการอธิษฐานนะคะ และพระองค์เนี่ยแล้วจากนั้นพระองค์จะทรงประทานสิ่งทั้งปวงนั้นให้ก็คือสิ่งของที่เป็นของจะเป็นอย่างของกินของเครื่องดื่มอาหารของเครื่องนุ่งห่มนะคะพระองค์ก็จะทรงประทานให้เราค่ะ 이 말씀을 우리는 경험해야 되는 거예요. ดังนั้นนะคะเราจะต้องสัมผัสประสบการณ์นี้ค่ะ 저는 이 말씀을 구원받고 나서 지금까지 경험하고 있습니다. ตรงนี้นะครับอาจารย์เองเนี่ยตัวอาจารย์เองนะหลังจากที่ได้รับความรอดก็สัมผัสมาด้วยตนเองอยู่ตลอดค่ะ 우리는 하나님의 일, 가장 중요한 것은 그 복음 전하는 일에 관심과 기도를 먼저 해야 되는 거예요. เรานะคะจะต้องใส่ใจหรือว่าเอาใจใส่ในเรื่องของงานของพระเจ้าก่อนก็คือการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์นั่นเองค่ะ 교회에서 형제 자매님들과 교제하고 말씀 배우는 일, 이것을 관심을 가지고 기도를 먼저 해야 되는 거예요. เรานะคะจะต้องอธิษฐานและสามัคคีธรรมกับพี่น้องที่อยู่ในโบสถ์ร่วมกับเราก่อนค่ะ 그러면 먹는 것, 마시는 것, 입는 것 하나님이 채워주신다고 약속했잖아요. แล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ได้ทรงสัญญาว่าพระองค์จะประทานของกินของใช้ของดื่มเครื่องนุ่งห่มให้แก่เราค่ะ 그리고 네 번째 마지막으로 의심하는 사람은 기도 응답 받을 수 없습니다. และสุดท้ายนะคะก็คือความสงสัยถ้าหากว่าใครอธิษฐานด้วยความสงสัยพระองค์จะไม่ทรงรับฟังคำอธิษฐานนั้นค่ะ 야고보서 1장 6절 7절 오직 믿음으로 구하고 조금도 의심하지 말라. 의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 바다 물결 같으니 이런 사람은 무엇이든지 죽기 얻기를 생각하지 말라. ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่6ข้อที่7นะคะบันทึกไว้ว่าแต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัยเพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมาคนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใดจากองค์พระผู้เป็นเจ้า 여기 믿음이라는 단어와 의심이라는 단어가 보일 거예요. ทุกคนคะทุกคนเห็นคำว่าความเชื่อและไม่สงสัยไหมคะ 자, 말씀을 가까이 하는 사람은 믿음이 견고해지지만 말씀을 멀리하는 사람은 의심이 자꾸 생기게 됩니다. ทุกคนคะคนที่อยู่ติดสนิทกับพระเจ้ากับพระวจนะของพระเจ้านะคะความเชื่อนะคะจะไม่สั่นคลอนค่ะแต่ถ้าคนที่อยู่ห่างไกลกับพระวจนะของพระเจ้านะคะจะมีความสงสัยเคลือบแคลงใจอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그래서 기도할 때요. 의심보다는 확신의 기도가 필요한 겁니다. ดังนั้นนะคะเวลาอธิษฐานนะคะแทนที่เราจะสงสัยนะคะเราต้องอธิษฐานแบบมั่นใจค่ะ 그런데 여러분 어떠세요? 여러분 기도하시면서 의심한 적 없으세요? ทุกคนคะแล้วทุกคนล่ะคะเวลาอธิษฐานทุกคนไม่เคยสงสัยกันเลยเหรอคะ 저는 많이 있었습니다. อาจารย์สงสัยบ่อยๆค่ะ 기도하면서도 마음속으로 하나님이 이 기도 들어주실까? 의심한 적 많습니다. คืออาจารย์ลองอธิษฐานไปแล้วนะคะอาจารย์ก็มาคิดที่หลังว่าคำอธิษฐานนี้พระเจ้าจะทรงตอบรับหรือเปล่าแบบนี้ค่ะ 왜 그럴까요? ทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ 하나님의 뜻, 말씀을 몰랐기 때문에 그런 거예요. เพราะว่าไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้านั่นเองค่ะก็เลยเกิดความสงสัยแบบนี้ขึ้นมาค่ะ 여기 의심하는 자는 마치 바람에 밀려 요동하는 파도 같다라고 표현했습니다. ตรงนี้นะคะบอกไว้ว่าเพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลถูกลมพัดซัดไปมาค่ะ 여러분 파도는 바람이 계속 부니까 이리 갔다가 저리 갔다가 계속 출렁거리잖아요. ทุกคนคะเปาโลก็ได้บอกว่าคลื่นในทะเลเนี่ยมันก็ซัดพัดไปมาไปทางนี้ทีทางนี้ทีค่ะ 마찬가지로 우리의 마음이 이리 갔다가 저리 갔다가 계속 흔들리는 것은 말씀을 신뢰하지 않는다는 증거예요. เช่นเดียวกันนะคะในจิตใจของเราเองนะคะก็มีการสั่นไหวไปมาพัดไปนู่นทีไปนี่ทีนะคะก็มีการคลอนเคงสงสัยค่ะ 그래서 우리는 이 약속의 말씀을 믿고 마음이 흔들리지 않는 상태에서 기도해야 됩니다. ดังนั้นนะคะเราจะต้องอธิษฐานขอให้พระองค์เนี่ยทรงช่วยให้ใจของเราเนี่ยไม่เกิดการสงสัยหรือว่าไม่สั่นไหวไปมาค่ะ 오늘 배운 말씀을 정리해 보겠습니다. วันนี้เราจะมาสรุปพระวจนะที่เราเรียนกันในวันนี้ไปค่ะ 이 영적 전쟁에서 하나님이 주신 가장 좋은 무기가 바로 우리 기도라고 배웠습니다. เราก็ได้เรียนรู้นะคะว่าอาวุธที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดในสงครามที่เรากำลังต่อสู้อยู่ที่พระองค์ทรงประทานให้เรานั่นก็คือ
การอธิษฐานค่ะ 예, 그리고 우리는 기도를 예수님의 이름으로 예수님을 중보자를 통해서 기도해야 됩니다. และการอธิษฐานของเรานะคะจะต้องอธิษฐานโดยคนกลางของเราซึ่งนั่นก็คือพระเยซูคริสต์เราต้องอธิษฐานโดยพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ค่ะ 그리고 우리가 하나님의 뜻을 잘 모르기 때문에 성령님은 우리의 기도를 도와주신다고 되어 있습니다. และเพราะว่าเราไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้าอย่างชัดเจนนะคะ ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงช่วยเราในการอธิษฐานค่ะ 예, 그리고 기도는 세 가지 형태가 있다 그랬죠. และที่บอกไปว่าการอธิษฐานมีอยู่3แบบใช่ไหมคะ 예, 교제, 간구, 중보. การสามัคคีธรรม การทูลขอ การอธิษฐานเผื่อ 예, 그래서 그 특징들을 우리가 잘 알고 기도할 필요가 있습니다. เราจะต้องรู้ลักษณะพิเศษนี้แล้วก็อธิษฐานค่ะ 그리고 응답되지 않는 기도, 죄, 말씀의 불순종, 염려, 의심 네 가지도 배웠습니다. และเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ4ลักษณะของคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับการตอบรับนะคะ นั่นก็คือบาป การไม่เชื่อฟังในพระวจนะ การกระวนกระวายและการสงสัยค่ะ 우리가 성경을 읽다 보면 기도에 관한 말씀이요 생각보다 너무 많다는 것을 알 수 있습니다. คือเราจะสามารถรู้ได้ว่ามีหลายอย่างมากมายที่ไม่ได้รับคำอธิษฐานที่ไม่ได้รับการตอบรับค่ะ 우리는 그 말씀을 반복적으로 읽고 배워서 실천했으면 좋겠습니다. ก็อยากให้เรานะคะคอยเรียนรู้พระวจนะอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอๆค่ะ 같이 기도하고 마치겠습니다. เราจะอธิษฐานและจบการเทศนาในวันนี้ค่ะ 우리를 죄에서 구원해 주신 고마우신 하나님 감사합니다. ขอบคุณพระคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงประทานความรอดให้แก่เรา 오늘 그리스도 안에서 기도 생활에 대해서 하나님 말씀을 배웠습니다. วันนี้เราได้เรียนรู้พระวจนะของพระองค์ในหัวข้อชีวิตแห่งการอธิษฐานในพระคริสต์ 우리는 능력이 없습니다. 주님께서 능력을 주시기를 간절히 기도합니다. เราอธิษฐานทูลขอพละกำลังแก่ต่อพระองค์ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ไม่มีพละกำลัง 이 태국에 이뤄진 영혼들이 하나님께로 돌아올 수 있도록 기도합니다. เราอธิษฐานขอพระองค์ทรงช่วยให้ผู้คนที่อยู่ในประเทศไทยนี้ได้กลับใจด้วยเถิด 우리 형제 자매님들 교회 안에서 바르게 성장할 수 있기를 기도합니다. เราอธิษฐานขอให้พี่น้องในคริสตจักรของเราทุกคนเติบโตในทางความเชื่อได้อย่างถูกต้อง 우리를 통해서 더 많은 사람들이 전도될 수 있도록 우리를 사용해 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงใช้เราให้เราสามารถประกาศให้กับผู้คนอื่นได้อีกด้วยเถิด 오늘 주일 모든 교제를 하나님 능력의 손길에만 의지합니다. ในการสามัคคีธรรมวันอาทิตย์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราขอฝากไว้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเราอาเมน 아멘.